Carry Boy 3 ล็อกล็อก3 ชั้นชุดล็อกกันขโมยรถยนต์สุดยอดด้วยระบบวงแหวน3 ชั้น Carry Boy 3 ล็อกล็อก3 ชั้นสถานฝึกอบรมในโครงการไตรภาคีเป็นอีกส่วนที่สำคัญการมีสถานประกอบการซึ่งได้มาตรฐานด้านเทคโนโลยีอันทันสมัยและนวัตกรรมใหม่ๆสำหรับให้นักศึกษาที่เข้ารับการอบรมได้เรียนรู้และฝึกหัดเพื่อเป็นประสบการณ์และสร้างความชำนาญในการซ่อมตัวถังและสีจึงเป็นประโยชน์แก่ผู้เข้าอบรมที่จะก้าวสู่การเป็นช่างมืออาชีพในอนาคตคุณยงยุทธ ทิติยารักษ์ผู้จัดการทั่วไปบริษัทวิริยะคาร์บอดี้เซอร์วิสจำกัดการให้ความสนับสนุนในสถานที่ฝึกอบรมนักศึกษาของโครงการไตรภาคีการร่วมมือของภาคการศึกษาในสถาบันวิทยาลัยการอาชีพได้คัดเลือกนักศึกษาเพื่อเข้าร่วมการอบรมในโครงการไตรภาคีอยากรีดไถแต่ทำยังไงก็ไม่ทันใช้หนี้ทำไงดีเฮ้ยเมื่อไรจะจ่ายจะเลือกผานต้องตราแพะภูเขาคงกระพันแข็งแกร่งอายุยาวนานงานแข็งราบรื่นเรียกทรัพย์ไถง่ายจบงานไวแรงทนไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยไอ้หนุ่มพ่อให้มาจองคิวผานไถตราแพะภูเขายิ่งไถยิ่งคมยิ่งทนยิ่งรวยจากประเทศฝรั่งเศส